ปะผุแชสซีสารพัดวิธี DIY เสริมโครงด้านในตัดแล้วสร้างชิ้นใหม่ละลายลวดเชื่อมมาเป็นเนื้อเลยหรือจะใช้เหล็กแหลวอุดตามรูผมลองให้ดูทุกวิธีครับเพราะนี่คือการคืนชีพรถโบราณ Honda S500 ผมไม่ใช่ช่างและนี่คือการทำรถโบราณครั้งแรกของผมครับการทำรถโบราณถึงจะเหนื่อยแต่มันสนุกมากๆครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับบูมในช่อง T3B ครับและนี่ก็คือช่วง T3B DIY งานช่างที่อาจจะไม่ค่อยง่ายแต่ถ้าเราอยากทำเราก็ทำได้ครับและตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในซีรีส์คืนชีพรถโบราณ Honda S500 คันนี้ของผมครับกับผมทรงใหม่ที่ช่างบอกว่าเป็นสไตล์ที่อินเทรนด์ที่สุดตอนนี้ อันนี้เป็นทรงผมตามใจช่างนะทุกคนมาว่ากันเรื่องรถดีกว่าคลิปวิดีโอที่แล้วหลังจากที่เรากำจัดสนิมได้เคลียร์เรียบร้อยผมก็ทาน้ำยาแปลงสภาพสนิมทิ้งไว้ประมาณ1วันนะครับตอนนี้งานที่ได้จะประมาณนี้งานวันนี้เราจะจบกันที่การปะผุแล้วก็เตรียมตัวไปพ่นสีอีพ็อกซี่ผมไม่ได้เอาไปรวมกับคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับเพราะคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยเป็นการพูดเรื่องการกำจัดสนิมคือแบบยาวมากคลิป20นาทีกว่าคือต้องบอกว่าคลิปวิดีโอนั้นผมรวบรวมวิธีการกำจัดสนิมที่ผมคิดออกและจะใช้กับงานคันนี้ทุกวิธีจริงๆนะครับซึ่งใครยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอการกำจัดสนิมแนะนำให้ย้อนกลับไปดูวิดีโอก่อนหน้านะครับหลายคนอาจจะงงกับน้ำยาแปลงสภาพสนิมนะเผื่อใครไม่รู้อธิบายไว้นิดนึงเพราะคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยไม่ได้อธิบายเลยคือถ้ารถเรามันมีสนิมเนาะแต่ไม่ใช่สนิมแบบเคลอะแบบที่ก่อนผมขัดตอนนั้นนะต้องเป็นสนิมที่อาจจะเป็นสนิมผิวสนิมบางๆหรือสนิมที่เราไม่สามารถเอาออกจากเหล็กได้จริงๆคือยังไงก็ตามเราควรจะเคลียร์สนิมให้ได้มากที่สุดก่อนก็คือมันจะเปลี่ยนสนิมให้กลายเป็นฟิล์มดำๆแล้วก็หยุดการเกิดสนิมไปเลยครับแต่การใช้น้ำยาแปลงสภาพสนิมไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆจะไม่ต้องขัดสนิมนะเราก็ควรจะเอาสนิมออกให้เยอะที่สุดนะครับเพราะหากน้ำยาซึมลงไปไม่ถึงเนี่ยมันก็กำจัดไม่ได้อยู่ดีการใช้งานน้ำยาแปลงสภาพสนิมจริงๆเนาะเราก็ควรจะพ่นทิ้งไว้ 24-48 ชั่วโมงหลังจากนั้นเราก็จะพ่นสีอีพ็อกซี่ซึ่งมันก็จะจบงานเสร็จเรียบร้อยแต่โครงแชสซีของผมตอนนี้มันก็ยังไม่ได้พร้อมไปทำสีครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันอาจจะมีรอยเชื่อมที่ช่างเขาเคยเชื่อมทะลุอยู่นะครับแล้วก็พวกรูเล็กๆพวกนี้นะบางอันก็เป็นรูตามดบางอันก็เป็นรูผุนะครับจากการกัดกร่อนจริงๆรวมถึงหูจับอะไรบางส่วนนะครับที่มันโดนสนิมกัดจนแบบมีการบิดเบี้ยวนะผมก็อยากจะซ่อมเขาไปด้วยเลยอันนี้ก็แล้วแต่พื้นที่ในการใช้งานหรือว่าความแข็งแรงก็ต้องพิจารณากันไปนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นแชสซีนะในเรื่องความสวยงามผมอาจจะไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะเพราะว่าสุดท้ายมันอยู่ใต้ท้องรถแต่สิ่งสำคัญคือเราอยากจะเก็บงานให้มันเกิดสนิมในอนาคตน้อยที่สุดแล้วก็ยังคงความแข็งแรงไว้เหมือนเดิมซึ่งเรายังต้องทำงานแข่งกับเวลานะครับเพราะน้ำยาหยุดสนิมมันอาจจะอยู่บนตัวรถได้สักประมาณ 1-2 เดือนผมก็เนี่ยทำหลังคาแบบนี้นะช่วยได้นิดหน่อยนะครับช่วงนี้ฝนลงเม็ดแต่ยังไงก็ตามถ้าจะให้สบายใจนะครับก็ต้องรีบทำสีโครงด้วยสีอีพ็อกซี่ให้เร็วที่สุดนั่นแหละผมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้ของผมนะน่าจะขัดใจคนทำรถโบราณหรือว่ารักรถโบราณจริงๆแบบหนักมากเพราะว่าปกติแล้วครับถ้าเป็นพวกรูอย่างนี้เนาะคนที่เขาทำรถจริงๆจังๆหรือสายรถโบราณเนี่ยเขาน่าจะใช้วิธีการเชื่อมนะครับบางคนผมก็เห็นวิธีการหยอดตะกั่วแต่สิ่งที่ผมจะใช้มันง่ายมากกว่านั้นครับก็คือผมจะใช้เหล็กเหลวหรือมันก็คือ liquid steel นะจริงมันก็มียี่ห้อดีกว่านี้นะแต่นี้แบบหาซื้อง่ายครับแถวบ้านมันมีเหล็กเหลวคืออะไรนะครับจริงๆเหล็กเหลวเนี่ยมันคือ epoxy ผสมเนื้อผงเหล็กนะบางยี่ห้อเขาก็แบบผสมโลหะหลายชนิดเลยมีของพรีเมียมจากเยอรมันราคาแบบกระป๋องใหญ่ๆเกือบ 2,000 บาทนะครับอันนี้แบบซื้อเป็นหลอดเล็กๆนะราคาแบบก็100 กว่าบาทที่ช่างบางคนเนี่ยเขาเรียกกันว่ากาว2 ตันนั่นแหละอย่าเพิ่งดราม่านะครับเพราะคลิปวิดีโอนี้ผมจะใช้หลายวิธีโดยเลือกตามความเหมาะสมในแต่ละพื้นที่ครับส่วนพวกรูตามดเล็กๆแบบนี้ผมจะใช้วิธีนี้ครับอันนี้มันจะเป็นฟิล์มจากน้ำยาแปลงสภาพสนิมใช่ไหมเราต้องทำการขัดนะแต่ว่าไม่ต้องขัดจนเหล็กขาวนะทุกคนเนี่ยขัดให้มันมีแค่พื้นที่ยึดเกาะก็พอใหญ่กว่ารูสักหน่อยหนึ่งนะประมาณแบบเหรียญบาทเนี่ยอย่างเงี้ยใช้ได้ละน้ำยาตัวนี้มันเป็น epoxy AB นะครับเราก็ทำการบีบน้ำยาออกมาให้มันเท่ากันแบบนี้นะครับเนี่ยคนให้เนื้อเข้ากันแบบนี้นะแล้วเราต้องรีบใช้นะเพราะว่าตัวน้ำยาเนี่ยเขาจะแห้งเร็วมากๆปกติจะใช้เวลาประมาณ5 นาทีนะนี่แล้วป้ายลงไปให้เกินนิดหน่อยได้นะครับ
อันนี้ปาดน้ำยาให้เยอะนิดนึงนะครับก็อยู่ได้เหมือนกันนะหลังจากที่แห้งเสร็จเรียบร้อยนะครับจะขัดแต่งก็ได้นะครับหรือจะพ่นสีทับไปเลยก็ได้เหมือนกันเราไม่ต้องทาน้ำยาแปลงสภาพสนิมทับลงไปแล้วนะเพราะตัวนี้จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันสนิมด้วยเพราะว่าเขาเป็นอีพ็อกซี่อยู่แล้วอันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับอุดพวกรูตามดแล้วก็ชิ้นส่วนที่มันไม่ต้องการรับความแข็งแรงแต่เราต้องการจะอุดป้องกันไม่ให้แบบน้ำมันเข้าหรือมันเกิดสนิมในอนาคตซึ่งจริงๆอ่ะไอ้รูเล็กๆพวกนี้ผมคิดว่าถ้าเราใช้สีอีพ็อกซี่อ่ะมันก็อาจจะแทบจะอุดหมดอยู่ดีนะแต่ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็เลยเอามาลองใช้ให้ดูตัวเคมีจริงๆมันคืออีพ็อกซี่ผสมเหล็กเนาะในเรื่องของแบบการยึดเกาะนะครับสามารถเกาะกับเหล็กได้ดีในเรื่องของความแข็งแรงมันไม่ได้แข็งแรงเท่ากับเหล็กเดิมๆแต่ถ้าเป็นจุดที่ต้องการรองรับความแข็งแรงหรือการบิดตัวเนี่ยก็แนะนำว่าให้เชื่อมเหล็กเติมเข้าไปครับจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องแก้ไขนะในการเติมเหล็กเข้าไปสำหรับการเชื่อมผมจะใช้ตู้มิกแบบไม่ใช่แก๊สนะครับแล้วก็ใช้ลวดเชื่อมเบอร์ 0.8จุดที่ผมจะซ่อมเนี่ยคือหูจับตัวถังด้านหน้าครับวิธีการทำของผมเนี่ยผมจะใช้วิธีการเสริมโครงจากด้านในนะครับเพื่อเก็บตัวถังด้านนอกไว้เหมือนเดิมส่วนเหล็กที่ผมใช้เสริมเนี่ยจะเป็นแป๊บเหลี่ยมครับโดยผมเลือกความหนาใกล้เคียงกับเหล็กเดิมครับที่เลือกความหนาใกล้เคียงกับเหล็กเดิมเพราะว่าเวลาเชื่อมเนี่ยเราจะปรับไฟง่ายครับส่วนรูปทรงเนี่ยผมพยายามจะทำให้แนบกับทุกฝั่งเท่าที่จะทำได้รูปทรงเนี่ยผมจะตัดให้ใกล้เคียงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเคาะแต่งอีกทีหูหิ้วตัวนี้บิดเสียรูปไปเยอะมากครับผมต้องพยายามเคาะให้มันเข้าที่ก่อนทีนี้ก็เอาเหล็กเสริมของเราเนี่ยมาใส่ในช่องครับและพยายามเคาะให้เข้ารูปเดียวกันฝั่งนี้มันจะเป็นของเดิมๆโรงงานเลยนะครับหน้าตามันจะเป็นแบบนี้เนาะฝั่งนี้ไม่มีรูนะครับฝั่งนี้มีรูนะก็ไม่เป็นไรนะถ้าของเดิมมันวางได้เนี่ยผมก็น่าจะวางได้ไม่มีปัญหาครับก่อนจะเชื่อมเนี่ยผมต้องขัดน้ำยาแปลงสภาพสนิมออกให้หมดก่อนครับสำหรับเหล็กที่เราจะใช้เป็นโครงเนี่ยผมจะไปเจาะรูตรงกลางด้วยนะเผื่อเพื่อนๆสงสัยนะครับว่าผมเจาะรูตรงกลางทำไมนะครับไอ้รูตรงกลางเนี้ยมันจะเพิ่มพื้นที่ในการยึดเกาะแล้วก็หน้าสัมผัสนะครับให้เชื่อมติดดีมากขึ้นนะตัวนี้มันคือเป็นเหมือนกระดูกข้างในครับแล้วเราก็อยากจะได้โครงสร้างเดิมเนาะเราจะได้ไม่ต้องแบบไปทำอะไรเยอะแยะวุ่นวายครับอันนี้มันก็จะง่ายมากขึ้นนะในการทำงานก่อนจะเชื่อมจริงผมลองเช็คไฟกับเหล็กบางดูก่อนนะครับว่าพอจะเชื่อมบางๆได้ไหมเหล็กบางเมื่อกี้นะที่ผมตัดดูนะครับขนาดมันใกล้เคียงกันจริงมันอาจจะบางกว่าตัวถังรถนิดนึงด้วยก็ใช้ได้ครับแปลว่าอย่างนี้ก็น่าจะพอได้ทีนี้ผมก็จัดการเชื่อมเลยครับผมจะค่อยๆเชื่อมนะครับแต้มต่อไปทีละนิดกันเหล็กมันละลายเชื่อมเสร็จนะครับผมก็จัดการเคาะสแลกแล้วก็เคาะปรับทรงไปด้วยในเวลาเดียวกันเลยดูครับแข็งแรงไหมไม่รู้ดูแล้วกันนะจริงๆแล้วมันน่าจะแข็งแรงกว่าของเดิมๆด้วยทุบแล้วมันไม่บิดไปบิดมาเหมือนตอนแรกแล้วนะอันนี้เราต้องทำการขัดแต่งด้วยนะครับแผ่นเหล็กที่เราเชื่อมไว้ปิดรูอยู่เราก็เจาะรูให้เหมือนเดิมครับอันนี้ผมก็ลองทำครั้งแรกนะครับพอขัดเสร็จนะมันก็จะได้ประมาณนี้นะอาจจะเบี้ยวๆนะครับไม่ได้สวยนะแต่ตำแหน่งรูเซนเตอร์เหมือนเดิมมันก็ใช้ได้นะอันนี้คือแบบของเดิมๆจะหน้าตาแบบนี้อันนี้ที่เราทำใหม่ครับทำความสะอาดชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยครับก็ใช้น้ำยาแปลงสภาพสนิมของ TOA ทากลับเข้าไปเหมือนเดิมครับด้านล่างเนี่ยมีความเสียหายเยอะกว่าด้านบนครับเพราะเป็นส่วนที่โดนความชื้นเยอะนะต้องพลิกโครงทำด้านล่างกันก่อนก็ไม่มีลอกโซ่ครับใช้มือยกหมุนอย่างนี้เลยโอ้ ตอนแรกนะพลิกขึ้นมาเพื่อจะซ่อมงานตรงนี้นี่นะครับแต่นี่ครับมาเจอตรงนี้ให้ดูก่อนตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เราขัดสนิมไปเสร็จเรียบร้อยนะแล้วก็ทาน้ำยาแปลงสภาพสนิมซึ่งมันก็ควรจะเป็นแบบสีดำเหมือนจุดอื่นๆใช่ป่ะแต่เพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันมีคราบสนิมส้มๆลอยขึ้นมาด้วยผมสันนิษฐานว่าไอ้คราบสนิมส้มๆตรงนี้มันเกิดได้2สาเหตุเนาะสาเหตุแรกก็คือตอนที่ผมทาน้ำยาแปลงสภาพสนิมมาผมทาตอนกลางคืนนะครับเพราะว่าวันนั้นงานมันเสร็จดึกมากเลยเนาะกว่าจะทาเสร็จแล้วมันอาจจะมองเห็นไม่ค่อยดีด้วยซึ่งการทาตอนกลางคืนอ่ะมันมีความชื้นสะสมได้ง่ายกว่ากลางวันอยู่แล้วนะครับอย่างที่2นะครับตอนที่ผมทาเนี่ยผมกลัวว่าผมทาน้ำยาไม่ทันนะผมยังผสมน้ำไปนิดหน่อยนะจริงๆเขาให้ผสมน้ำได้ประมาณแบบ 5-10% ซึ่งตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นมุมที่แบบเราเทแล้วมันแบบ
แฉะไงตัวน้ำยาอาจจะมากองทำให้แบบมันแห้งไม่ทันตอนกลางคืนอะไรแบบนี้นะครับสนิมมันก็เลยแบบลอยกลับขึ้นมาอีกอันนี้เดี๋ยวเราต้องแก้ก่อนวิธีแก้นะครับเราก็เอากระดาษทรายนะครับรูปๆก็ได้นะแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้มันขรุขระกระดาษทรายรูปมันไม่ค่อยออกนะครับใช้ขัดทองเหลืองนะครับไม่ต้องล้างให้มันกลับมาแบบขาวๆแล้วนะเอาแค่แบบสนิมที่อยู่บนผิวเนี้ยมันออกก็พอละมันยังมีสนิมอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับหรือสนิมมันลอยกลับขึ้นมาต้องเอาน้ำยาทากลับเข้าไปนะมันจะได้ช่วยหยุดสนิมไปเลยพวกรูเล็กๆด้านล่างตรงนี้นะครับผมก็ใช้เหล็กเหลวในการอุดเหมือนเดิมครับส่วนชิ้นนี้ดูมีความเสียหายเยอะนะครับผมต้องขึ้นชิ้นใหม่มาประกบผมจะต้องตัดแต่งนิดหน่อยครับเพื่อให้เป็นรูปทรงที่ขึ้นชิ้นใหม่ได้ง่ายครับผมรู้สึกว่าเหล็กที่ผมจะเอามาใส่เนี่ยมันหนากว่าเหล็กเดิมมากเกินไปนะครับเดี๋ยวผมตัดเหล็กใหม่ดีกว่าผมกลับไปใช้เหล็กกล่องเหมือนเดิมเพราะความหนาใกล้เคียงกับตัวรถผมวัดให้ใกล้เคียงครับแล้วก็มาเจียใส่ที่หน้างานตัวนี้เป็นมุมฉากด้วยครับผมทำการกรีดเส้นบางๆแล้วก็พับเหล็กครับด้านบนเป็นรูปทรงประหลาดแบบนี้วัดยังไงก็ไม่พอดีแน่นอนนะครับผมใช้สติ๊กเกอร์อะไรก็ได้นะมาแปะแบบนี้คัตเตอร์ก็ไม่มีเอาใช้ค้อนตัดก็ได้วะ หลังจากนั้นใช้ดินสอแรงเงาไปตามลายของชิ้นงานแล้วก็ลอกสติ๊กเกอร์ออกมาแปะลงไปบนชิ้นงานที่เราต้องการจะตัดครับใช้ลูกหมูกรีดเป็นลายเส้นตามลายดินสอบนสติ๊กเกอร์ลอกสติ๊กเกอร์ออกมาแล้วก็ตัดตามลายเส้นของเราได้เลยครับขัดแต่งชิ้นงานนิดหน่อยหน้างานนะครับเอาให้พอดีแล้วก็ลองวางดูครับถ้าพอดีก็คือใช้ได้เพื่อนๆสังเกตว่าผมจะไม่ได้เชื่อมยาวๆนะครับผมจะค่อยๆแต้มต่อเนื้อไปทีละนิดกันเหล็กขาดและระหว่างเชื่อมก็ค่อยๆจัดตรงเขาให้เข้ารูปไปด้วยครับเชื่อมแต้มให้ชิ้นงานติดเสมอกันก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นค่อยเชื่อมเต็มไล่ยาวไปเลยจะสังเกตว่าผมไม่ได้เชื่อมเสมอทั้งหมดนะเนื่องจากว่าตอนแรกก็คิดว่าจะเชื่อมเสมอทั้งหมดแหละฝั่งนี้ครับผมเชื่อมเสมอได้นะเพราะว่าเนื้อเหล็กมันยังหนาอยู่แต่ตรงนี้เนื้อเหล็กมันบางมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยกดชิ้นงานที่ผมทำมาใหม่นะครับให้มันจมลงไปข้างล่างนิดนึงมันอาจจะไม่ได้สวยนะแต่ว่ามันแข็งแรงแน่นอนนะนี้เดี๋ยวเราเตรียมเคลียร์ผิวกันซะหน่อยนะจะสังเกตนะว่ามีบางจุดนะครับที่ผมเชื่อมเป็นเม็ดๆด้วยนะเพราะว่าผมกลัวเหล็กละลายครับผมต้องค่อยๆแต้มมันลงไปนะเดี๋ยวละลายเนื้อหายก็จะยุ่งอีกนะครับเราสำคัญคือเราเก็บเนื้อเหล็กไว้ก่อนเพื่อนๆดูนะครับบริเวณสันที่ผมพับเหล็กเพื่อความแข็งแรงเนี่ยผมเติมเนื้อลงไปด้วยนะหลังจากนั้นเป็นการขัดแต่งนะครับให้ผิวเรียบเวลาที่เราอุปกรณ์มาติดเนี่ยมันจะได้ติดได้เหมือนเดิมแล้วที่สำคัญนะครับทำเสร็จต้องเช็คนะเนี่ยรูน็อตตรงใส่บนตำแหน่งเดิมได้แบบนี้โอเคครับแล้วก็ทาน้ำยาแปรงสภาพสนิมลงไปด้วยนะครับเป็นตำแหน่งที่เราเปิดหน้าเหล็กขึ้นมานะแล้วมันก็มีเหล็กเก่าอยู่ด้วยนะครับก็ทาน้ำยาไว้ด้วยก็ไม่เป็นไรครับหูตัดข้างที่2ครับตัดสร้างชิ้นใหม่เหมือนเดิมเลยไหนๆเปิดขึ้นมาแล้วนะครับด้านในเราก็ทาน้ำยาหยุดสนิมเพิ่มเข้าไปทุกซอกทุกมุมเลยครับทำชิ้นส่วนมาติดเหมือนเดิมเหมือนข้างที่แล้วนะครับทำการพับเหล็กเอาชิ้นส่วนที่เราตัดมาวางเข้าที่แล้วก็ทำการเชื่อมทำการขัดแต่งเหมือนเดิมครับแต่ฝั่งนี้ผมเชื่อมเนื้อเหล็กได้เสมอกับผิวเดิมครับพอเราเริ่มทำงานไปหลายๆชิ้นนะครับเราก็ค่อยๆแบบพัฒนาฝีมือกันไปทีละนิดนะชิ้นนี้ก็จะแบบ ซ่อมขึ้นมาแบบดูเรียบร้อยขึ้นเยอะเลยนะครับผมทำการเชื่อมแล้วก็เก็บงานแบบนี้ไปตามจุดผุใหญ่ๆทุกๆจุดครับบริเวณนี้ไม่ได้ผุมากนะครับผมเลยอยากจะลองเชื่อมแบบเติมเนื้อลวดลงไปดูอันนี้คือเปิดตู้เชื่อมแบบไฟเบาสุดต่ำสุดเลยนะทุกคนคือค่อยๆแตะไปทีละนิดทีละนิดครับยิ่งเชื่อมก็ยิ่งแหว่งหายยิ่งเชื่อมก็ยิ่งแหว่งเพื่อนๆเห็นไหมรูมันขยายใหญ่จากเดิมขึ้นเรื่อยๆครับเพราะสนิมมันกินจนเหล็กเหลือบางมากๆแต่ผมจะพยายามเชื่อมต่อไปให้ได้นะครับโดยวิธีเชื่อมเนี่ยผมจะพยายามล้อมเป็นวงกลมให้ได้ก่อนเจอเนื้อเหล็กตรงไหนเชื่อมให้มันเต็มไปเลยก็เชื่อมจนเต็มครับทำจนได้เสร็จเรียบร้อยแต่จะบอกว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิดพอเราเชื่อมพอกๆเป็นก้อนไปเหล็กมันก็หนาเนาะเราก็ต้องมาขัดแต่งเก็บอีกเติมเนื้อก็พอใช้ได้สุดท้ายก็ทำจนเสร็จครับแข็งแรงใช้ได้ละตอนนี้เราก็ทำการเคลียร์สนิมรวมถึงปะผุทุกจุดเรียบร้อยแล้วนะครับจบงานวันนี้ด้วยการทาน้ำยาแปลงสภาพสนิมทุกจุดที่เราเชื่อมแล้วก็ทิ้งไว้อีก1วันครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการปะผุแชสซีรถโบราณนะต้องบอกว่าวิธีที่ผมทำมันอาจจะไม่ใช่วิธีที่คนทำรถโบราณจริงๆทำหรืออาจจะไม่ใช่วิธีที่พี่ๆช่างทำแต่มันเป็นวิธีที่ผมทำงานสะดวกแล้วผมก็เลือกแล้วเนื่องจากว่าคันนี้มันเป็นรถผมเองในอนาคตเนี่ยถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาหรือมีปัญหาอะไรเนี่ยผมก็ต้องรับผิดชอบตัวผมเองครับรวมถึงต้องแกะออกมา
ซ่อมให้เพื่อนๆดูด้วยมันอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้หรือวิธีที่ง่ายกว่านี้ก็ได้มันก็ขึ้นอยู่กับการทำงานของเราและขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์และความต้องการของเจ้าของรถครับส่วนคลิปวิดีโอการทำสี epoxy จริงๆตอนแรกอยากจะลงรวมในคลิปวิดีโอนี้เนาะแต่เนื่องจากว่ามันมีอะไรที่ต้องพูดเยอะแล้วก็ยาวมากๆก็ขอยกยอดการทำสีไปคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมพาผมไปยอด1 ล้าน Subscribe อย่าลืมไปติดตามใน TikTok Line Official Facebook Fanpage รวมถึง Lemon ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย